สวัสดีค่ะพบกับครูนี้พากินพาล้อทางช่องครูนี้ค่ะวันนี้จะมาเที่ยวเขาค้อในวันฝนตกค่ะจริงๆแล้วตอนที่แพลนนะคะไม่ได้แพลนว่ามันจะมีฝนนะคะแต่พอมาถึงแล้วฝนตกหนักมากค่ะแต่ว่าเราก็จะไม่ยอมลดละความตั้งใจในการมาเที่ยวเขาค้อทะเลหมอกนะคะตอนนี้ก็กำลังรับประทานอาหารเช้าแล้วหลัง Some memorial. War memorial, maybe? Okay, all right. In the rainy and foggy, we are going to be very, very careful. So sometimes, what is the American saying that said you gotta make lemonade out of it when you get a lot of lemon? That's what we're doing here now. We are going to tour Khao Kho. Even it's raining heavily, we are here, so we're gonna make the most out of it. จากที่พักนะคะเราก็มุ่งหน้าไปที่พิพิธภัณฑ์อาวุธนะคะแล้วก็หลังจากพิพิธภัณฑ์อาวุธก็คือจะไปดูอนุสาวรีย์ผู้เสียสละนะคะอันนั้นก็คือแพลนค่ะเดี๋ยวตามมาค่ะว่าเราจะได้ทำตามแพลนหรือเปล่านะคะGlad we left the hotel. Or we just sit there with nothing. You never know what's up ahead.เ
Doug, but they'd never be so deep. ก็ไม่มีอะไรให้ชมค่ะ ก็เลยลงแล้วนะคะ ตอนนี้ลงเขาแล้วค่ะ จะไปต่อนะคะ จุดมุ่งหมายต่อไปก็คือแทนรักทะเลหมอกค่ะ ตามมาค่ะ right here now we take another route to go to a famous coffee shop called Tan Rak. In a rainy day would be good to have a nice mocha, hot mocha, and some good bakery, I guess. This town has so many resorts. Yeah, for you to Tan Rak. Already Tan Rak, but it's very, very wet. ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะในวันฝนพรำ Beautiful resort and restaurant. It's clearing up. Look at this resort over here. Oh my gosh. I don't know how to get down in there.
กาแฟบนร้านกาแฟนะคะทานมอคก้าก็อร่อยนะคะตอนนี้ก็จะได้เดินทางกลับบ้านแล้ว แต่แบบชอบมากใครยังไม่ได้มานะคะ ก็ต้องมาค่ะมาให้ได้ค่ะทะเลหมอกเขาค้อค่ะแทนรักอัพดูที่กังหันลมวินเทอร์ไมน์Sit drive slow and keep distance between the lucky enough to see one right now right here ช่วงกังหันลมค่ะหมอกเยอะมากเกือบไม่เห็นเนี่ยนะคะเพิ่งเปิดให้มองเห็นตรง Do we เนี้ย need to go back a ways? Now look, now this tower is appearing. Hey, We you should want to see a see bunch of magic? Uh-oh, it disappeared already. We only see the tower, but we can't see it spinning except this one that is very close to us. เริ่มจะเห็นแล้วค่ะ Look, it's opening up.กังหันลมนะคะแต่ว่าเนี่ยทุ่งกังหันลมค่ะไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่หมอกแล้วข้างๆทุ่งกังหันลมเนี่ยเขาก็มีทุ่งดอกไม้นะคะให้มาถ่ายรูปค่ะเสียค่าธรรมเนียมค่าบำรุงสถานที่10 บาทแต่ก็คุ้มค่าค่ะเดี๋ยวจะเดินไปทางกาแฟนะคะร้านทางโน้นนะคะจะมีชิงช้ามีอะไรให้ดูสวยๆค่ะข้างหลังอะค่ะสวยนะคะต้องมาค่ะทุกคนต้องมาค่ะแต่ว่าทางคดเคี้ยวมากแต่มาถึงแล้วก็โอเคค่ะดูเหมือนจะเวียนหัวจริงๆแล้วนะคะถ้าฝนไม่ตกก็คงไปได้อีกหลายที่นะคะเหมือนวินวิวรีสอร์ทอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็แค่ประมาณบ่ายโมงเองค่ะคือหลังจากไปเที่ยวคือขับรถตากฝนขึ้นไปเนาะไม่ได้แวะที่อนุสาวรีย์พิพิธภัณฑ์อาวุธเนาะก็ไปที่อนุสรณ์ผู้เสียสละนะคะแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปแทนรักแป๊บหนึ่งแล้วก็เนี่ยมาที่วินเทอร์ไบน์เนี่ยนะคะก็คือถ้ามีรถนะคะก็สะดวกดีแต่ว่าต้องมือฉมังหน่อยนึงเพราะว่าทางคดเคี้ยวถนนแฉะค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ